หากในคนวัยทำงานย้อนกลับมาทำข้อสอบโอเน็ตในยุคนี้มันจะยากสักแค่ไหนกันนะเราจึงได้เฟ้นหา3อัจฉริยะเพื่อมาทำข้อสอบเตรียมโอเน็ตในปีนี้สาวเนิร์ดผู้มาพร้อมความสดใสซันแบรี่นักธุรกิจหนุ่มเจ้าละการอัธกรเจ้าของไร่อ้อยที่ใหญ่ที่สุดในตำบลครีเอทีฟคิมเด็กสมัยนี้เรียนอะไรกันนี่ครับดูนะครับตัวหายซ้ำโอเคครับพวกเขาสอบมาเริ่มกันที่วิชาต่อไปแป๊บนึงอะไรฮะขายของต้นคลิปก่อนนะฮะคลิปนี้สนับสนุนโดยแพนเนอร์ซีเบลันซันเบลลี่ถูกแล้วแพนเนอร์เล่มนี้นะคะก็จะช่วยวางระเบียบจัดแบบแผนชีวิตให้คนวัยเรียนคนวัยทำงานให้ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะหมดแล้วแค่นั้นเลยเหรอฮะใช่ข้อสอบในวิชาต่อไปจะเป็นวิทยาศาสตร์นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยข้อสอบมันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นชีวะก่อนขออนุญาตเปลี่ยนหมวกมีหมวกมีพร็อพมาพี่เหมือนแพนด้าในเกมอะกังฟูแพนด้าอยากให้ดูภาพรวมของโจทย์ชีวะนะฮะ1 ข้อ 1 หน้ากระดาษ1 ข้อ 1 หน้ากระดาษ1 หน้ากระดาษกับคำถามอีก2 ข้อข้อแรกนะฮะอินเสิร์ตขึ้นเลยขี้เกียจอ่านเราเล่นนะเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีกลไกการเรียงสารเข้าสู่เซลล์4รูปแบบได้แก่ A B C D โดยสภาวะเริ่มต้นของการเรียงสารแสดงดังภาพต่อไปนี้ครับขึ้นภาพเลยฮะคำถามคือข้อใดกล่าวถึงรูปแบบการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ได้ถูกต้องอันนี้จากที่ผมทำธุรกิจมานานน่าจะเป็นการโลจิสติกข้ามพรมแดนดูจากรูปเนี่ยเขาจะส่งของเป็นแบบตู้คอนเทนเนอร์จากเขตชายแดนข้างบนก็คือสามเหลี่ยมและวงกลมสู่เขตชายแดนดาวนี่น่าจะหมายถึงประเทศเวียดนามกลมๆนี่น่าจะหมายถึงประเทศลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการโลจิสติกผ่านลาวไปสู่เวียดนามโอ้โหคำถามคืออันไหนมันลำเลียงสู่เซลล์ได้ถูกต้องเกี่ยวอะไรกับโลจิสติกวะในมุมมองของชาวไร่คุณวิเคราะห์ยังไงไม่ต้องคิดมากชาวไร่ของเรามีการทำธุรกิจเขาเรียกว่าเกษตรกรแบบพึ่งพาและพอเพียงจากต้นน้ำกลางน้ำสู่ปลายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีการวิเคราะห์ว่ามีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราเป็นพ่อค้าคนกลางเราตอบสิ่งที่อยู่ตรงกลางไม่มีก็ซีตัดช้อยเอกับดีทิ้งถูกต้องแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะเป็นใหญ่เพื่อที่จะผ่านตรงกลาง4มันใหญ่ไปเพราะฉะนั้นผมตอบข้อที่มี B ผมตอบข้อ2อะไรวะผมว่าลาวกับเวียดนามผมในมุมมองของนักเรียนดีเด่นคิดว่ายังไงปกติแล้วอะอะไรก็ตามมันจะไหลจากที่ที่น้ำมากไปยังน้ำน้อยหรือที่ที่ความเข้มน้อยไปความเข้มข้นมากเฮ้ยอันนี้ดูมีเหตุผลใช่พี่ดูดีกว่ามันเยอะพี่อะไรนะเมโทคอนเดรียหรืออะไรไมโตคอนเดรียวะที่เป็นพลังงานในการลำเลียงสารเขาไม่ค่อยกินสารเร่งโตทำไมคะเพราะว่าไม่โตคอนเดรียโอเคตอบว่าอะไรฮะตอบข้อ5ค่ะผมตอบข้อ2ครับเพราะมีตัว B ผมตอบข้อ5ฮะคำเฉลยนะฮะข้อนี้ข้อตอบที่ถูกต้องคือข้อ4นะฮะรูปแบบ D นั่นเองยังไงครับผมเครียดไปกันแม่งเฉลยตามนั้นนะอ่านแล้วข้อใดเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับการรักษาดุลยภาพน้ำของพืชมาใช้ไม่ถูกต้องคุณรู้ไหมครับว่าพืชแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพของน้ำมีดุลยภาพที่ดีข้อนี้คุณได้เปรียบแน่ๆการเด็ดใบของพืชให้น้อยลงก่อนการเคลื่อนย้ายต้นพืชเพื่อลดการเหี่ยวเฉาปกติเนี่ยพืชเนี่ยใบแต่ละใบเนี่ยมันก็ต้องทำหน้าที่สังเคราะห์แสงในการประมวลเพื่อสร้างเป็นอาหารของมันซึ่งมันต้องใช้น้ำในปริมาณหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเด็ดใบออกมาก่อนเวลาเราย้ายต้นการใช้น้ำมันจะน้อยลงทำให้มันสามารถควบคุมและรักษาแปลว่ามันถูกแล้วข้อ1ถูกต้องใช้น้ำลดลงในมุมมองนักธุรกิจคุณมองข้อนี้ยังไงการลดน้ำเพิ่มขึ้นเมื่อมีการใส่ปุ๋ยเรื่องน้ำที่คุณเชี่ยวชาญเนี่ยคุณเคยขายเครื่องกรองน้ำป่ะคิดก่อนคุณขายเครื่องกรองน้ำนี่เลิกขายเลยตอบข้อ3ครับการเพาะกิ่งปักชำในบริเวณที่มีแสงแดดจัดเพื่อเพิ่มอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงข้อที่ผ่านมาทั้งหมดมีผลต่อน้ำทั้งหมดเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องและควบคุมกับน้ำข้อ3เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องแสงและอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปตอนแรกเรื่องการเด็ดใบแต่เพาะกิ่งปักชำพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำเลยครับกูยังทำความเข้าใจช้อยข้อ2เลยสมมติเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มความเข้มข้นของดินทำให้สุดท้ายแล้วอะน้ำจะไหลจากที่น้ำมากก็คือในต้นในรากอะผมลอกเพื่อนแล้วกันตอบข้อ3ฟังก่อนต้องให้
เฮ้ย จำได้ผมทำสวนที่บ้านเนี่ยผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย แล้วคุณใส่อะไรฮะ จ้างชาวสวนมาทำให้ พอเรามีตังค์ปุ๊บเราต้องเอาไปจ้างให้คนที่ถนัดกว่าเรามาทำเราจะทำสวนเองทำไมดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้ลอกเพื่อนไปข้อ 3 ครับ ข้อ เฉลยนะครับคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือข้อ3นั่นเอง ข้อต่อไปนะฮะ ในทะเลทรายซึ่งมีอากาศร้อนและแห้งแล้ง ถ้ามนุษย์ทำกิจกรรมโดยไม่ดื่มน้ำข้อใดคือการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เพื่อปรับสมดุลน้ำทันทีที่หยุดทำกิจกรรม ทำกิจกรรมอะไร เดินมาราธอนข้ามทะเลทรายซาฮารา 3 มนุษย์อะปกติแล้วจะปวดฉี่จะหิวน้ำแปลว่าต้องปรับตัวเพื่อให้รักษาน้ำอยู่ในร่างกายให้มากที่สุด พอทำกิจกรรมต้องกิจกรรมอะไร อันนี้ก็ได้ขับรถแรลลี่ลุยทะเลทรายซาฮารา หยุดกิจกรรมก็คือหยุดขับรถแรลลี่ปุ๊บ หยุด ร่าง ปุ๊บ กายจะปรับตัวโดยการหยุดตื่นเต้นเพราะเราไม่ได้ขับรถแล้วไม่ต้องระวังตัวเราก็จะง่วง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอยมันมีให้มึงไหมล่ะ ผมมองงี้ เราต้องย้อนกลับมาในความคิดเราก่อน ผมเนี่ยนะทำงานทำไร่ทำสวน เจออากาศร้อนและแห้งแล้งอยู่บ่อยครั้ง เวลาผมจะปักต้นข้าวแต่ละต้น ปลูกฝังแต่ละอัน โดยที่เราไม่ได้ผ่านการดื่มน้ำพอเราหยุดปลูกปุ๊บ เราจะเงยหน้า แล้วปาดเหงื่อ ถ้าเราปาดเหงื่อไปเราจะรู้ว่าเหงื่อจะไม่ออกเพิ่มแล้วมันมีอะไรที่เกี่ยวกับเหงื่อไหม กูฟังมาตั้งนานเหมือนมึงจะมีประโยชน์เลยมึงไม่มีประโยชน์อะ เอาเป็นว่าผมตอบข้อ 1แล้วกัน ผมมีทฤษฎีอย่างนี้ ยังไงฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ย ถ้าเราหยุดทำกิจกรรมเนี่ย มันจะเกิดการตกทอดทางมรดก เคยดูหนังเรื่องเลือดข้นคนจางมาพอมันจะต้องตกทอดทางมรดกแล้วเนี่ย เลือดมันต้องข้นสูงขึ้น มันเลือดข้น เสร็จปุ๊บคนจะจางเพราะร่างกายยับยั้งการสร้างฮอร์โมน โอ้โห ใช่ป่ะ ไปได้ยังไง ผมว่าตอบข้อ 3 เพราะว่าเขาผลิตเลือดข้นคนจางมา แต่เขาไม่ทำฮอร์โมนภาค 3 ต่อแปลว่า อ๋อยับยั้งการสร้างฮอร์โมน เชื่อผมทฤษฎีผมเนี่ยธุรกิจไม่เคยโกหก มันคือการลงทุน ข้อ 3 เพราะว่าความเข้มข้นของเลือดใช่ไหม มึงไปทางเลือดข้นจริงเหรอนะ ไม่มีเหตุผลถ้าความเข้มข้นของเลือดสูงขึ้น แปลว่ามันอาจจะดีดน้ำกลับเข้าเซลล์มากขึ้นทำให้เซลล์อะไม่หิวน้ำไม่โหยน้ำ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 4 มีเขาโคตรนานเลยพวกเนี้ยมันไม่ถูกต้องอ่ะเขาไม่ได้สร้างฮอร์โมนภาค 3 มันคนรู้เรื่องกัน ข้อต่อไป ชายคนหนึ่งตาบอดสี แต่งงานกับหญิงตาปกติ แล้วมีลูกชายคนแรกตาบอดสี ข้อใดกล่าวถึงลักษณะตาบอดสีของครอบครัวนี้ได้ถูกต้อง แปลว่าตาบอดสีอ่ะน่าจะเป็นยีนด้อย ต้องมีแบบคู่กัน 2 ตัวมันถึงจะปรากฏลักษณะออกมา ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของบรรพบุรุษผมเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาบอดสีตาสา เรื่องตาสีตาสาเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเราเข้าใจกันอย่างดีคำว่าตาสีตาสามันเป็นคำเปรียบเปยพูดถึงคนแก่คำมันถูกแบ่งออกเป็นครึ่งระหว่างตาสีกับตาสาดังนั้น มันมีโอกาสที่จะตาบอดสี50%ตอบข้อ 4 สำหรับผมน่าจะเป็นข้อ 5 ชายหญิงเนี่ยพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยมีลูกมันต้องพูดถึงการสืบทอดมรดก การแบ่งมรดกผมว่าให้มีโอกาสตาบอดสี125พอเพราะว่า150เนี่ยมันน่าจะเกินสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวไป เราคิดว่าโรคตาบอดสีอ่ะมันไม่ได้ส่งผลต่อเพศทางพันธุกรรม เพราะฉะนั้นผู้ชายผู้หญิงอ่ะน่าจะมีโอกาสเท่ากัน เห็นไหมให้ความเท่าเทียมในสังค ใช่ มสิ่งที่เราจะต้องส่งเสริมคือความเท่าเทียมในสังคม แต่มันเป็นเรื่องของตาสีตาสา แล้วมันผิดตรงไหน ยังอยู่อีกกัน คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะครับ คือ แน่นอน ข้อ 4 นะครับผมชายแต่ละคนมีโอกาสตาบอดสี50%ผมบอกแล้วมันเป็นเรื่องของชาวบ้าน ข้อใดเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ไม่ถูกต้อง พูดถึงเทคโนโลยีชีวภาพนี่นึกถึงอย่างแรกเลย Biohazard Resident Evil ภาค 3 รีเมค ภาค 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวผม ใกล้ตัวชาวบ้านใกล้ๆเลย ก็อีกแล้วเหรอ เพราะว่าเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ประยุกต์ ขอ ผม ตอบข้อ 5 3 แล้วกัน แล้วกันตัวเลือกอื่นๆมันมีคำว่า DNA แต่ว่าข้อ 3 เนี่ยมันพูดว่าทำให้คงเดิมด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแปลว่ามันอะไม่ได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอะไรเลย ผมว่าข้อ 5 เพราะว่าใช้โมเลกุล DNA ลูกผสมเนี่ยมันต้นทุนสูงขั้นตอนยุ่งยากไป มันไม่สามารถที่จะแบบเอาไปขายแล้วได้กำไรได้ ในฐานะของคนที่ปลูก อก เกษ หั ต ก ร คนที่อกหัก คนที่โดนแฟนผี เฮ้ย ตาย ผมเนี่ยเป็นคน แซลมอน เฮ้ยผมต่อสู้กับเรื่องจำนำข้าวมา 4-5 ปี ฆ่าตัวตาย คนที่บ้านฆ่าตัวตาย มีเหลืออะไรบ้าง เล่าต่อ ผมเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งมาโดยตลอด น้อมนำคำ เฮ้ย ผมเชื่อเรื่องการทำเกษตรกรรม โดยแท้จริงการสร้างสิ่งใดๆต่างๆ จากสิ่งที่ไม่ได้มาจากชาติกำเนิดพันธุ์ของมัน พูดอะไร ผมถือว่าพี่คุณรู้จัก GMO ไหมพืช GMO อ๋อ พืชที่ตัด นี่เป็นอาจารย์สอน นั่น GTO อีกแล้วมันจะดึงโต๊ะไปทำไม GMO มันไม่ได้สร้างมาจากเมล็ด ไม่ได้สร้างมาจากพันธุ์มันเป็นการสร้างจากเนื้อเยื่อใหม่ อ๋อ ตอบข้อ โกรธอะไรวะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ 2 นะครับผม ตอบผิดกันหมดเลย โอ้ยเยี่ยมเว้ย
คุณแปลว่าถ้าน้องๆสอบติดนี่คือเก่งกว่าพวกเราแล้วนะ นายกเคยเป็นโรคอิสุกอิสัยตอนอายุ8 ขวบ เฮ้ยสะท้อนเรื่องของผมเลย อะไร ทำไม ผม อ่ะ เป็นอิสุอิสอยตอน8 ขวบนี่คือนายการ อ๋อกอคือการ ผมตอบได้แน่นอนถูกต้องรับ โอ้นี่คือเรื่องจริงของคุณ ต่อมามีการระบาดของโรคอิสุกอิสัยอีก แต่พบว่านายกไม่เป็นโรคนี้แล้วคำถามคือข้อใดกล่าวถึงระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของนายกต่อเชื้อโรคอิสุกอิสัยได้ถูกต้อง จำได้ว่าผมเป็นอิสุกอิสัยโดยการเริ่มจากการที่เพื่อนเป็นอิสุกอิสัยก่อนแล้วผมก็ไปรูปอิสุกอิสัยเพื่อนเล่นแล้วแบบเอ๊ะอะไรอ่ะแล้วจากนั้นกูก็เป็นในสัปดาห์ต่อมา ผมรับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นจะเหลือข้อ 1 กับข้อ 4 ข้อ 1เนี่ยเขาบอกว่าอิสุกอิสัยเป็นแอนติเจนแอนเนี่ยไม่ชอบเจนในห้อง ก็เลยตำหนิติเตียนแต่ข้อ 4เนี่ยบอกว่าแอนติเจนแล้วก็แอนติบอดีด้วยแต่ตอนนั้นเพื่อนในห้องผมเนี่ยมีคนชื่อเจนแต่ไม่มีคนชื่อบอดีเพราะฉะนั้นผมตอบข้อ 1 เราอะเห็นต่างเว้ยภูมิคุ้มกันรับมาเดาว่าจะเป็นการเหมือนฉีดวัคซีนเว้ยแต่อันนี้เหมือนร่างกายก่อขึ้นเองเพื่อจะปกป้องเราขอตอบข้อ 2 ผมตอบข้อ 4 เพราะว่าโรคอิสุกอิสัยเนี่ยเป็นโรคที่ใกล้เคียงกับคนแถวบ้านผมภาคอีสานจะมีอีกชื่อโรคหนึ่ง อะไร ชื่อิสานเอ้ยมันเป็นโรคของคนที่หัวร้อน และโรคพวกนี้มักจะมาจากการที่เขารับเรื่องราวต่างๆเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นการรับมา และที่เมื่อกี้บอกมีแอนติเจนถูกไหมฮะแต่คุณคงไม่รู้ว่าแอนติบอดีนี่คืออะไรแอนติบอดีสแลมรู้ทั้งรู้ว่าเธอเป็นใครและฉันไม่มีจะปีนขึ้นไปรู้เลยครับว่ารับได้ทั้งคู่ตอบข้อ 4 ครับ เฉลยนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อ 2 นะครับผมร่างกายมันเกิดภูมิคุ้มกันแบบเกาะเองนะฮะ ทำไมเขาไม่แอนติบอดีสแลมอ่ะไม่อยากจะเลี้ยง จบชีวะละ ยากจริง คือไอเนี่ยเป็นแค่พาร์ทหนึ่งในวิทยาศาสตร์ เพราะว่าวิทยาศาสตร์มันประกอบด้วยฟิสิกส์เคมีชีวะใช่ไหม เมื่อกี้คือข้อสอบชีวะทั้งหมดนี่เลยอีกสองอย่าง ไม่อยากจะเลี้ยง เราเองแล้วก็คนดูแบรนด์ทักหลายๆคนนะทำอะไรกันวะ มันไม่อยากจะเลี้ยว นี่มันกินน้ำมัน พวกเราเองแล้วก็คนดูแบรนด์ทักหลายๆคนอ่ะคงผ่านประสบการณ์ช่วงนี้มาแล้ว แล้วเราก็เชื่อว่าการที่เราทำข้อสอบไม่ได้หรือตอบไม่ได้อ่ะมันไม่ได้โง่ ช่วงม .6 เนี่ยจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเก่งที่สุดในชีวิตแล้วหลังจากผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยเราจะค่อยๆโง่ลง เราจะค่อยๆลืมเรื่องพวกนี้ไปแล้ว หาแนวทางในตัวเองและเรียนรู้สิ่งนั้นไปเรื่อย ไม่ได้แปลว่าโง่ลง ใช่ เรียกว่าลืม ก็ถูกนะเพราะว่าสมองของเราถือว่ามี100ใช่ไหมเราก็คืนไปบ้างเพื่อเราจะเอาสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตเนี่ย นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำงานให้ productive อยากจะอ่านหนังสือให้ productive วางแผนชีวิตให้ productive ต้อง แพนเนอร์ซันแบนขายตรงมากเลยอ่ะ ช่วงนี้เขามีโปรนะฮะซื้อ1แจก10นะครับ เฮ้ยอันนี้ก็จะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ทำในรูปแบบเดิมแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ไปวางแผนชีวิตก็ซื้อได้นะคะ ที่ไนดิน G8 V2S นะคะ หรือว่าเว็บเบสโตก็ได้ซื้อออนไลน์นะคะทุกคนลด 10% อยู่นะคะ EP หน้าวิชาอะไรฮะ วิชาหน้านะครับ เราจะมาพบกันในวิชาภาษาไทยสำหรับตอนนี้พักสักครู่เดียวครับผม ๆ ยากไปหน่อยมีอยากจะเลี้ยง ฉันคอยบอกตัวเอง แต่ยังทำไม่